สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Rail Fan นะครับวันนี้ก็จะมีความคิดเห็นของชาวต่างชาติและชาวไทยเมื่อเห็นการพัฒนาของระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนกรุงเทพซึ่งข้อมูลนี้ก็มาจาก YouTube ช่อง Metro Liner นะครับซึ่งมีวิดีโอคลิปรายละเอียดเส้นทางที่ให้บริการตั้งแต่การเริ่มใช้งานของระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนกรุงเทพตั้งแต่วันที่5ธันวาคม2542 จนมาถึงปัจจุบันก็เป็นเวลาประมาณ21ปีและแผนที่จะก่อสร้างเส้นทางต่างๆในอนาคตเดี๋ยวจะแปะลิงก์ของวิดีโอคลิปนี้ไว้ที่คำบรรยายนะครับทุกท่านสามารถกดเข้าไปติดตามรับชมได้นะครับเรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นท่านแรกกันนะครับโดยท่านแรกกล่าวว่าปัญหาอย่างหนึ่งของกรุงเทพก็คือมีบริษัทรถไฟในสายต่างๆมากเกินไปการเชื่อมต่อก็ใช้บัตรของแต่ละบริษัท สถานีเชื่อมต่อก็มีชื่อต่างกัน ซึ่งอาจทำให้เกิดความสับสน โดยเฉพาะกับชาวต่างชาติ และเขาก็ยกตัวอย่างในโตเกียวว่า เขาสามารถใช้บัตรซุยกะเดินทางเชื่อมต่อในรถไฟแต่ละบริษัทได้ แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบความเห็นนี้ว่า คุณสามารถใช้ EMV ของบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตได้โดยตรงกับรถไฟฟ้า MRT และ SRT ทุกสาย ส่วน BTS สามารถใช้บัตรและบิตที่เชื่อมต่อกับบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตได้ แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบอีกว่าไม่เพียงทำให้สับสนแต่ยังไม่สะดวกอีกด้วยฉันต้องพกบัตรหลายใบเพื่อไปยังจุดหมายปลายทางแต่ละแห่งซึ่งค่อนข้างน่ารำคาญความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าทั่วกรุงเทพคุณจะเห็นทางรถไฟและสถานีใหม่กำลังถูกสร้างมันน่าตื่นเต้นมากรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของอนาคต ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าในฐานะชาวต่างชาติ MRT และ BTS ใช้งานได้ง่ายมาก มีประสิทธิภาพและน่าพอใจมากเมื่อเทียบกับซานฟรานซิสโกที่ฉันจากมา แล้วก็มีคนไทยท่านหนึ่งเข้ามาตอบว่าฉันเป็นคนไทยและฉันรู้สึกทึ่งมากเมื่อฉันใช้รถไฟใต้ดินในมอสโกมันถูกกว่าและมีประสิทธิภาพมากกว่าในกรุงเทพในส่วนรถไฟของกรุงเทพยังไม่เป็นมิตรกับคนเดินถนนมากนักมีหลายสิ่งหลายอย่างบนทางเท้าเช่นแผงขายอาหารแผงลอยริมถนน เสาไฟและเสาไฟฟ้า ฉันไม่ชอบวิวของมอเตอร์เวย์หรือเสาของรถไฟลอยฟ้าเมื่อฉันเดินบนพื้นดิน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันตั้งตารอที่จะใช้รถไฟโมโนเรลสายใหม่สีชมพูเมื่อเปิดใช้ในปีนี้ ซึ่งรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูหรือที่พวกเราตั้งฉายาให้ว่าน้องนมเย็นช่วงนี้ก็ได้มีการทดสอบเดินรถอยู่นะครับก็คาดว่าน่าจะได้ใช้น้องนมเย็นภายในปีนี้นะครับความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ามันน่าสนใจเสมอเมื่อเมืองมีโมโนเรล ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าน่าทึ่งมากที่กรุงเทพมีความยาวระบบรางโดยรวมที่วางแผนไว้ยาวกว่าโตเกียวแต่กลับรู้สึกไม่ถึง1 ใน 10เมื่อเทียบกับระบบรางของโตเกียวประสิทธิภาพและการออกแบบมีความสำคัญมากที่นี่ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าโอ้ my god กรุงเทพสุดอลัง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันชอบเวลาที่อยู่ในกรุงเทพมากและเป็นเมืองที่น่าตื่นตาตื่นใจและมีชีวิตชีวาแผนรถไฟใต้ดินนี้อาจเป็นสิ่งหนึ่งที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาหากไม่ใช่แย่ที่สุดการวางแผนก็สับสนและส่วนใหญ่ก็ดูไม่สมเหตุสมผลทำไมถึงเป็นเช่นนั้นบิดเบี้ยวและซับซ้อนในขณะที่คุณสามารถ สร้างเส้นทางที่ง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้น นี่คือระบบใหม่ และแผนที่ดูเหมือนว่ามันถูกสร้างขึ้นเมื่อ100 ปีที่แล้ว และทางเดินระหว่างสถานีเชื่อมต่อนั้นไกลอย่างน่าสังเวช แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้ว่าแผนที่การเดินทางนี้อาจดูสับสนแต่ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์เมื่อสอดคล้องกับถนนที่คดเคี้ยวของกรุงเทพซึ่งขาดการวางผังเมืองที่มีประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับเมืองทางตะวันตกบางแห่งความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าฉันสงสัยว่าทำไมพวกเขา
ไม่ทำในส่วนตะวันตกของเมืองให้มีความครอบคลุมมากขึ้นความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่ากรุงเทพมหานครขยายตัวเช่นเดียวกับเมืองอื่นๆด้วยระบบรถไฟฟ้าที่ขยายตัวตามจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ากรุงเทพมีศักยภาพที่จะกลายเป็นเมืองที่มีการขนส่งขนาดใหญ่ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าแม้มะนิลาจะเป็นแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สร้าง LRT และ MRT แต่ตอนนี้กรุงเทพแซงหน้ามะนิลาแล้วฉันหวังว่ามะนิลาจะได้เรียนรู้จากกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่ากรุงเทพก้าวไปอย่างรวดเร็วและยั่งยืนเป็นหนึ่งในเมืองที่น่าท่องเที่ยวความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวต่างชาตินะครับโดยกล่าวว่าฉันอาศัยและสอนอยู่ที่ฉะเชิงเทราแต่ใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ส่วนใหญ่ในกรุงเทพฉันตื่นตาตื่นใจกับเมืองนี้ตลอดเวลาฉันหวังว่ารถไฟสายเชื่อมต่อจะเกิดขึ้นในช่วงชีวิตของฉัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่าหากใครมีข้อตำหนิเกี่ยวกับสภาพปัจจุบันของระบบขนส่งสาธารณะในกรุงเทพให้ย้อนเวลากลับไปเมื่อประมาณ20ปีที่แล้วเมื่อระบบนี้ยังเป็นทารกฉันมาถึงกรุงเทพครั้งแรกในปี2545เมื่อรถไฟฟ้า BTS มีประมาณ20สถานีเท่านั้น ซึ่งก็ดีแต่ไม่กว้างขวางมากและคุณยังต้องนั่งแท็กซี่ไปยังจุดหมายปลายทางส่วนใหญ่ในเวลานั้นการจราจรในกรุงเทพได้รับการจัดอันดับว่าแย่ที่สุดในโลกโดย The Economist ที่แย่ไปกว่านั้นการเรียกแท็กซี่ในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเนื่องจากคนขับจำนวนมาก ไม่ต้องการรับผู้โดยสารและต้องติดอยู่ในจราจรที่ใดที่หนึ่งกล่าวโดยย่อการเดินทางรอบกรุงเทพในปี2545เป็นฝันร้ายฉันกลับมาที่กรุงเทพในปี2565ซึ่งเป็นช่วงเวลาระยะยาวและตอนนี้มีทั้ง BTS รถไฟใต้ดินและแกร็บทำให้การเดินทางรอบเมืองก็ง่ายอย่างเหลือเชื่อแม้ว่ารถไฟฟ้า BTS และรถไฟใต้ดินจะใช้บัตรคนละใบแต่วันนี้ก็ยังมีความสุขที่ได้เดินทางรอบเมืองนี้ความคิดเห็นสุดท้ายเป็นของชาวไทยนะครับโดยกล่าวว่าฉันตื่นตาตื่นใจเมื่อเห็นว่าในอนาคตรถไฟสายสีแดงจะไปถึงอยุธยาฉะเชิงเทราและสมุทรสงครามเกือบจะครอบคลุมภาคกลางของประเทศไทยแล้วฉันชอบที่จะไปเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ เพื่อชมโบราณสถานของอยุธยาและกลับกรุงเทพในวันเดียวกันโดยไม่ต้องขับรถและนี่ก็เป็นความคิดเห็นของทั้งชาวต่างชาติและชาวไทยนะครับเมื่อได้เห็นการพัฒนาของระบบรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนของกรุงเทพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตแล้วทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางFacebook เพจ JB Rail Fan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ